ต่อเรือกันดีกว่าวันนี้ว่างแล้วจะทำยังไงนี่อันนี้ซื้อจากไหนซื้อจากญี่ปุ่นอันนี้สั่งมาจากในเน็ตสั่งมาเองซื้อจากญี่ปุ่นนานมากแล้วยังไม่ได้ต่อเลยนานเป็นชาติแล้วนะรู้เจตรงนี้ได้ไหมจะได้วางของได้วางคอมเหรอเฮียฮะช้อนเลือกแล้วต่อของไหนของไหนกล่องนี้ก่อนของไหนกล่องนี้ก่อนเลยแต่ไอ้ตรงรูปโอเคสตาร์ทเราจะต่อรุ่นนี้กันนะอ้าวเข้าไม่ได้อะไม่มีต่อนะคะสี่เนี่ยตัวหักหนาจะหมดนะเป็นสติ๊กเกอร์มาลุ้นกันว่าเป็นตัวเลขก็จะง่ายนี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัวเลขไหนกันอย่างนี้โอ้นี่ไงเนี่ยเลขหนึ่งแต่อย่างนี้เลขสองถ้าว่าเป็นตัวแบบไม่ใช่เลขสองแล้วมันเลขสามเลยสังนั้นใช่ทำไมยังไม่เลขสามเลยอ่ะมันมีเป็นรุ่นลิมิเต็ดโอ้เดี๋ยวเอามานี่ก่อนนะจอนคิดว่าอยากให้แปะเลขไหนดีนะอันดับแรกนะ A7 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 แทง A อยู่ไหนเราจะสติ๊กเกอร์ยังแปะไม่ได้ครับมันต้องแปะตามแบบก็จะเอาอยู่โอ้ช้อนที่ชอบสุดน่าจะเป็นเบอร์เอาเบอร์เอาไว้มาหาจริงได้แค่นี้ได้อะไรมาบ้างเอาไว้มาได้มาแค่นี้เหรอบอกจะไหนบอกแมวไหนภาษาจีนว่าอย่างไงบ้างนะโอ้โหอามาแล้วพี่เบอร์แล้วพี่ก็ฝันว่ามีคนส่งมา20แล้วก็แบบในแบงค์20มันมี3เลขมี7มี4มี2พี่ก็ไปซื้อ47จ้า5ใบแต่เนี้ยซื้อใบหรือ2ใบนี่ก็ถูกเป็นเหมือนกันนะใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเหรอถูกมาเหรอเฮ้ยพี่ถูกแน่เลยอ่ะอะไรกันเนี่ยไม่ถูกเฮ้ยฮะแม่แซดมาก878ด้วยอะไรตั้งเนี่ยดูดิ247ใส่เป็น274ก็ผ่านได้ไป20กว่าใบนึงแล้วมันมีเขียนเลข3ตัวเนี้ยดูดิซื้อเยอะมากเลยอ่ะไม่ได้2ใบถ้า274ไงแต่5ใบไม่ได้ไงได้8,000เหมือนกันวู้พระเจ้าเดี๋ยวไม่ตอบงั้นเท่าไหร่เนี่ยตอบผิดนะไหนนะโอ้ดูสิให้เขาเท่าไหร่ไม่มีอะไรเลยเหรอมันผิดปีกมันสลับอ่ะอันนี้ต้องอยู่นี่นี่อยู่นี่